าวแก่ที่เพิ่งเลิกไปใช่ไหมกันดาโหกล้าควงเน็ตไอดอลนั่นมาเยอะกันเลยนะจริงจังที่ไรหัวใจพังทุกทีถูกหลอกให้รักมันอยากให้โลแล้วไม่จ่ายก็เพราะว่ารักเธอจึงยอมเป็นคนใจง่ายแต่ว่าสุดท้ายเธอก็ทิ้งฉันไปกับเขาก็จะยอมเป็นคนเก่าคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองจะอวยพรเธอผ่านเสียงเพลงตั้งใจฟังให้ดีให้เธอกับเขาไปรักกันให้ตายรักกันให้ชิบหายต้องได้ทิ้งฉันไปชีวิตคู่จงบันไลให้แฟนเธอนอกใจมันที่ทำกับฉันสมกันแล้วพี่น้าวกับลงพวกไปรักกันให้นกและไอ้พวกสันดานให้เธอสองคนพบเจอแต่ความร้าวรานมากับควายไปรักกันให้ตายเลยเธอบอกว่าฉันไม่ดีแต่เธอไปกินเกาหลีปั๊บไปได้กันเมื่อไหร่ถามเท่าไรไม่ยอมรับผู้หญิงก็อ้อล้อเพราะฉันก็เลวมากนะแรงจากใจไปไกลๆเดี๋ยวก้านคอแต่ฉันไม่ใช่นางฟ้าฉันมันนางร้ายแล้วมันเลวไปจัดให้ฉันไม่โกงขอให้เธอโชคดีผีเน่าคู่กับลมจะรักกันก็เอาเลยฉันยังคงสบายดีนี่การดาฉันน่ะแอบสืบมาแล้วว่าออฟมีกิ๊กเยอะมากเลยดูสิเนี่ยก็แอบเคลียร์กิ๊กอยู่ส่วนยายแอนนะก็ไลฟ์สดหวานเสน่ห์กิ๊กทั้งหลายและฉันนะก็ตามสืบกิ๊กนางจากโซเชียลนั่นแหละตอนนี้กำลังส่งข้อมูลติดตามสนุกแน่ก็จะยอมเป็นคนเก่าคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองจะอวยพรเธอผ่านเสียงเพลงตั้งใจฟังให้ดีให้เธอกับเขาไปรักกันให้ตายรักกันให้ชิบหายสมที่ทิ้งฉันไปชีวิตคู่จงบันไลให้แฟนเธอนอกใจมันที่ทำกับฉันสมกันแล้วพี่น้องกับโลงพวกไปรักกันให้นุกเลยพวกสันดานให้เธอสองคนพบเจอแต่ความร้าวรานรักกันให้ตายชิบหายสมที่ทิ้ง